แล้วเธอจะจับมือใครวันที่เราไม่อยู่แล้วเธอจะสบตาใครวันที่เธอเหนื่อยล้าแล้วเธอจะเติบโตไปผ่านช่วงเวลาได้ยังไงแล้วใครจะปลอบโยนเธอวันที่เธอทำผิดแล้วใครจะกอดดวงใจเมื่อเธอมีปัญหาแล้วใครจะอยู่ดูแลเมื่อเธอมีน้ำตาแม่ยอดดวงใจ